นิทานเรื่องนกกระสากับหมาจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกกับนกกระสาเป็นเพื่อนรักกันสวัสดีเจ้านกกระสาสบายดีหรือเปล่าสบายดีแล้วเจ้าล่ะสบายดีไหมข้าก็สบายดีเหมือนกันวันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกเชิญนกกระสามารับประทานอาหารที่บ้านเจ้านกกระสาเย็นนี้เจ้าว่างหรือเปล่ามากินข้าวที่บ้านข้าไหมได้สิได้สิแต่อาหารถูกวางอยู่บนจานตื้นๆซึ่งหมาจิ้งจอกใช้ลิ้นตวัดกินได้อย่างง่ายดายอ้าวทำไมเจ้าไม่กินล่ะถ้าเจ้าไม่กินข้ากินนะแต่นกกระสาไม่สามารถกินอาหารจากจานได้เลยทำยังไงข้าก็กินไม่ได้สุนัขจิ้งจอกไม่ได้สนใจว่านกกระสาจะหิวหรือไม่แย่จังในเวลาต่อมานกกระสาเชิญสุนัขจิ้งจอกมารับประทานอาหารที่บ้านบ้างมาถึงแล้วเหรอมาเข้าไปกินข้าวข้างในกันและนำอาหารใส่ไว้ในเหยือกคอยาวและปากแคบโอ้ทำไมเจ้าเอาอาหารใส่เหยือกล่ะแล้วข้าจะกินยังไงล่ะเนี่ยซึ่งหมาจิ้งจอกไม่สามารถกินอาหารได้เลยโอ้ยทำไงเนี่ยฉันกินอาหารในเหยือกนี้ไม่ได้เลยเนี่ยแต่นกกระสาใช้ปากยาวๆกินอาหารจากเหยือกอย่างอร่อยอร่อยจังเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางอย่างที่เหมาะสมกับเราอาจไม่เหมาะสมกับคนอื่น